Vintage Power by Tross Minus Window Film Aero Kit ของ Max Orido ชุดนี้เนี่ยเอาไปทำสีที่อู่ Masterpiece นะครับให้เขาชั่งน้ำหนักตัว Body Kit เปล่าๆตัว Aero Kit เนี่ยเปล่าๆเนี่ยประมาณ4กิโลผมให้น้ำหนักเลยนะทำไปเนี่ยเพราะผมไม่ได้เขาโป๊อะไรเยอะแยะทำสีนิดเดียวเนี่ยเต็มที่ก็คือเพิ่มน้ำหนักเข้าไปที่รถประมาณ5กิโลแต่ว่าได้ดาวฟอร์สเยอะมากขับความเร็วสูงเนี่ยรู้สึกเลยว่ารถมันเกาะติดถนนยาวไม่ชอบพวงมาลัยมั้งผมเป็นคนแบบมีปัญหากับเรื่องผิวสัมผัสนะเนี่ยต่อให้ใส่ถุงมืออยู่นะจับไปก็ความรู้สึกอะหรือเพราะจับโมโม่เยอะไปวะฟิลมันไม่ได้ไงไม่รู้เราจะไป VVP นะครับไปซื้อพวกอะไหล่รถออฟโรดก็หาเรื่องอะไปซื้อใหม่จริงซื้อออนไลน์ก็ได้แต่ว่าไม่ได้หรอกด้วยความเซียนเราต้องไปเองเมื่อคืนไปเอา86กลับมาแล้วลองดูบอดี้คิดใหม่มันสเตเบิลขึ้นเลยนะเวลาขับเร็วๆเนี่ยคือมันมีพาร์ทมีแอโร่กดทั้งหัวทั้งท้ายเนี่ยคือเปลี่ยนโชคมันก็เกาะขึ้นแล้วแต่ว่าพอเปลี่ยนเติมแอโร่พาร์ทเข้าไปเนี่ยมันยิ่งเกาะมากขึ้นคือมันมีแรงดันนะรถมันไม่ลอยคือเนื่องจากรถมันเบามันลอยวู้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 ใช่ไหมเวลามันบินเนี่ยตอนนี้พอมันมีแอโร่ปุ๊บมันช่วยแอโร่พาร์ทมีลิ้นหน้ามีลิ้นหลังมีไซส์เกิร์ตเนี่ยมันกดลดลงไปพอสมควรเลยล่ะโอเคนะนี่เราจะมานี้ VVP ปกติผมใช้โหมดนี้นะเห็นแบตเห็นความร้อนอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าซิ่งก็ดูอันนี้จะเป็นพวกค่า G มีแก๊สเห็นไหมทางขวาเหยียบปุ๊บมันก็ขึ้นเห็นไหมเหยียบเบรกทางซ้ายขึ้นอันนี้จะเป็นอันที่มีเรคคอร์ดว่าสุดขอบแล้วคือรถคันนี้เคยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเร่งเบรกหนักแค่ไหนนะครับเนื่องจากเราเป็น86เราก็ต้องขับรถแบบ86นะครับสะบัดตูดนิดหน่อย ถึงแล้วไปก่อนนะ A few moments later ก็ได้ของมานิดหน่อยเมื่อกี้ก็มีขับซิ่งๆนิดนึงอาจจะไม่ได้เร็วมากแต่ว่าก็สนุกดีก็ผมไม่จะบอกนะเร็วไม่เร็วเนี่ยมันอยู่ที่คุณแต่ว่าทำยังไงให้มุดแล้วคนอื่นเขาไม่ลำบากคราวนี้ก็คิดว่าน่าจะสนุกกันพอละกลับบ้านดีกว่าบายไปครับวันนี้เดี๋ยวเราไปเจอพี่เต้นกันจะไปเจอเพื่อนๆเลนไดรฟ์ที่มี86คันอื่นนะครับวันนี้ก็น่าจะมาสัก 3-4 คันเป็น first drive ของหลายๆคนสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เราเอา86มาเจอกันเป็นหมู่คณะครับนำโดยหัวหน้าพี่เอนะครับบอแมนวันนี้เรามาขับคาร์โอลี่ ขับคาครับแล้ววันนี้ขับคามา3คันจริงๆคันนี้แหกคอกนะจริงๆควรจะเอาขับคามาแต่ไม่เอามาเกเรมากคันที่1ของพี่วัดนี่ขับครั้งแรกนะคือซื้อมาหมกอยู่3เดือนน่ะจอดอยู่นิ่งๆไม่ทำอะไรทั้งนั้นต้องไปเข็นออกมาจากโรงรถด้านในสุดเลยนะของมันเต็มรถไปหมดเลยของแต่งทั้งนั้นของแต่งมีแต่ไม่ใส่ไว้ท้ายรถไปดูรถพี่อู๋ดีกว่าไหนนี่แฝดนรกอันนี้นะครับใส่ช่วงล่างชุดเดียวกันโหลดเตี้ยเท่ากันแต่จะสังเกตว่ารถผมมันจะสูงกว่ารถพี่เอเพราะว่ารถผมเป็นล้อ18รถพี่เอล้อ17พี่เอล้อเป็นเอ็นไก่ครับล้อเอ็นไก่ขอบ17ยาง AD 052ใช่ครับล้อหลังเท่ากัน8 ครึ่ง4ล้อ8 ครึ่งเบาะเขาเป็น Bly CS รางซูเปอร์โลเดล OMP แล้วก็จะมีเล็กๆน้อยๆมีกันเข่าผมชอบชิ้นนี้มากขอพูดเลยกันเข่า GR กันเข่าเกียร์ก็เปลี่ยนเป็นช็อตชิปแล้วเกียร์ช็อตชิปมันจะประหยัดนะประหยัดอะไรพี่ประหยัดเวลาในการเข้าเกียร์นี่มีค้ำโชค TRD ไม่ใช่ค้ำโชคค้ำเครื่อง Stabilizer ของ TRD แต่ว่ายามาฮ่าเป็นคนทำนะครับเราใช้ Toyota นะครับแต่กลองเรายังเป็น Subaru อยู่ใช่ครับอันนี้คือแบตเดิมครับอันนี้แบตเดิมจะต้องทำตามพี่อู๋ฮะเดี๋ยวรอให้แบตหมดสภาพก่อนนี่86นะถ้ารถขับคามันมีข้อดีคุณดูตรงนี้เนี่ยเครื่องมันจะมีซีนมาใช่ถูกไหมมันไม่เหมือนรถรุ่นธรรมดาไปขับไหมไปดิเดี๋ยวเราต้องไปขับกันอยู่แล้วไม่จะลองไหมไปสิเ
บรกมันจะดังนิดนึงนะพี่ถ้าเบรกเบาถ้าเบรกแรงจะไม่ดังช่วงล่างเราเหมือนกัน นั่งเหมือนกันเซตต่างกันนะ ของพี่น่าจะเฟิร์มกว่าหน่อย ไม่รู้อันนี้โยเซ็ตมายังไม่ได้ทำอะไรเลย ผมบอกมันอยู่แล้วผมขับในเมืองเยอะ ไม่ได้จะไปแท็ก ช่วงล่างคันนี้จะนุ่มกว่าหน่อยนะ อ๋อ หรือเซตไว้เบอร์อะไรนะ 12มั้งพี่ อ๋อ โยมันเซ็ตได้ ของพี่โยเซตให้เบอร์ 14 12ทำไมเซ็ตไม่เหมือนกันอ่ะ ก็ถามโยทำไมเซตเบอร์ 14หมอเบอร์แข่งประจำตัวเขาครับเบอร์ 14บอกว่าโอเคถ้าน้องสบายใจเบอร์ 14 พี่ก็ชอบ ก็ได้ ได้ พี่ลองกระทืบเบรกดูดิ โอ้โหเห็นแม่งจับดีเว้ยคือรถไอ้เนี่ยแม่งเป็นรถที่แบบ เราขับบนถนนก็สบายนะครับ ขับไปแท็กเดย์ขับไปขับกลับได้อะ สนุก แม่งอารมณ์เหมือนรถปอร์เช่สมัยก่อนนะ ใช่ไหมคือรถมัน reliable มาก ใช่ แล้วมันก็มีสปีดมีอะไรที่แบบ พอแล้วอ่ะ มันอาจจะไม่แรงที่สุดแต่ว่าก็พอแล้ว จริงๆ ไม่ต้องแรงนะ รถอ่ะ เอาเครื่องยนต์กับแชสซีให้มันบาลานซ์ให้ได้อะ ใช่ แล้วก็มา improve ฝีมือการขับกันนะแม่งสนุกนะ สนุก มัน ก ก็ ว่า จะเห็น improvement ของตัวเราเองนะ ใช่ แต่อันเนี้ยพอใส่ Aero Kit อ่ะ เวลาขับเร็วๆอ่ะ มันนิ่งกว่าเยอะ ไม่งั้นมันจะเด้ง แน่นอน มันจะโดดนิดๆใช่ไหม เวลาเราเจอแบบคลื่นถนนหรืออะไร มันจะโดดลอยสูงอ่ะ อันนี้มันจะลอยแบบนิดเดียวอ่ะ คือรถรุ่นใหม่ๆนี่ aerodynamic มันมีผลเยอะมาก มาก ลืมให้ดูคันนี้ครับ GR Yaris ของพี่หนูนิน ความสุดติ่งคือมนุษย์ธรรมดาดีๆที่ไหน นี่ GRMN ด้วยนะครับ ไม่ใช่ GR ธรรมดา มนุษย์ดีๆที่ไหน เอายางแรลลี่มาใส่ขับถนน คนดีๆเขาไม่ทำกัน รู้ไหมว่าทำไมต้องใส่ยางแรลลี่ แล้วเจ้าของหายไปไหนอ่ะ เจ้าของเขาไม่ชอบ ไอ้นี่ที่เป็นคาร์บอนทั้งคันนี่ ใช่ อันนี้คือ rally package หายากกว่าตัว circuit package นะ ได้ข่าวว่าแพงกว่า GT3 เอ้ย ไม่ราคาถูกกว่าประมาณสัก3 สลึง ทำไมพี่ต้องใส่ยางแรลลี่ครับ ไม่อยากรู้ว่ายางแรลลี่มันวิ่งได้ไกลขนาดไหน ตอนเวลาเราไปทริปจริงอ่ะเราจะได้รู้ไง พี่จะเอาแรลลี่ไปเลยเหรอ ใช่เอาคันนู้นไป สาธุอดีค่ะ นั่นเอง GR86 ก็จะแต่งไปยังไง เอพิโซดหน้าไปว่ากัน